บ่เห็นบ่เห็นสัตว์ทางใดบุบัดนี้ครูบาเดียวมันก็ได้หลายเนาะที่กันทางที่ทางนี้สอดออกข้างบน แต่ว่าตัวนี้สิลึกเข้าไปอยู่ผมว่านี่คือมืดแท้มืดสมุจักทางออกบ่ละบัดย่ำออกโอ้น้ำครับพุ่นกว้างไปพุ่นไปอีกเบิ่นไปสอดพุ่นอีกข้างบนทำหลายมุมเสียงหมดหินงามเลยครับมื้อนี้พ่อไหลกับพ่อมาส้มทำครับมืดละเข้าไปได้อยู่ส้มธรรมศาสตร์ทำหมู่ส้มธรรมศาสตร์สร้างสวยงามเนาะครับมื้อนี้มาเที่ยวถ้ำเนาะครับมื้อนี้เนาะอยากจะลงถ้ำรู้จักทางออกเสมอจำทางออกได้บ่ล่ะครับเมียนอยู่ดอกครับทางออกนั่นครับนี่ก็เป็นข้างหลังถ้ำเนาะครับข้างบนของถ้ำเมื่อกี้นี่อยู่ในถ้ำเนาะครับอันนี้คือข้างบนนี่คือข้างหลังถ้ำก็เป็นหม้องวิเวกหม้องท่องเที่ยวหม้องก็เป็นหม้องปฏิบัติธรรมแหละเนาะครับเนาะมันเป็นที่สงบดีครับสำหรับผู้มักปฏิบัติเนาะครับเนาะเป็นเหวลึกเติบตัวนี้
เสียงงูครับวันนี้ผู้ไลฟ์ก็